คืออยากได้นะด้วยนวัตกรรมทุกอย่างในความที่เป็นไอวินแล้วทีนี้บังเอิญเราไปเดินเที่ยวงานที่อาร์คิเทคที่เมืองทองแล้วได้เจอก็เลยสนใจแล้วทีนี้ก็คือติดต่อกับน้องแอดมินแล้วก็บอกพอดีว่ามีอบรมแนะนำตัวสินค้าว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยขับรถมาจากนครปฐมก็จะเป็นบานตัว260องศาตัวบานพื้นมีหลากหลายมันแข็งแรงไงแล้วก็ติดตั้งง่ายพี่เห็นเฮียก็ทุบทุบกระจกทั้งทุบกระจกทั้งเหินบานอะไรอย่างเงี้ยคือและอีกอย่างนึงคือมันมองดูเหมือนว่าหน้าตัดมันบางมันเล็กมันกระทัดรัดก็จริงแต่ว่าความแข็งแรงมันมีมากกว่าของตลาดทั่วไปก็คือเหมือนแบบเราเลื่อนง่ายดึงง่ายปิดง่ายเปิดง่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันแข็งแรงคือกรอบเล็กนะครับเราก็เลยเป็นสิ่งกันเพราะว่าเรากำลังหาอยู่อยากได้อะไรที่มันแหวกแนวกว่าท้องตลาดทั่วไปเพราะตอนตลาดอลูมิเนียมเนี่ยที่เป็นแบบตลาดมาตรฐานตลาดธรรมดาเลยนี่บ้านเลื่อนบ้านเปิดอะไรต่ออะไรก็มีคือเหมือนมันเริ่มถึงจุดตันแล้วด้วยการที่จะต้องมานั่งแข่งราคากันเอาให้ถูกที่สุดคือแบบได้ทำแต่ไม่ได้กำไรได้ทำงานแต่ว่าไม่ได้ทำให้ตัวเองได้เงินเพิ่มคือมันเหมือนแบบมันเริ่มแบบว่าแสงสว่างในการเดินทางมันเริ่มน้อยลงมันคือจะถึงจุดมืดของมันก็คือจะต้องมานั่งแข่งราคาแข่งอะไรกันโดยที่มันไม่ได้มีอะไรแตกต่างเราก็แค่เราไม่ใช่แบบว่าเจ้าใหญ่ๆที่เราจะไปแบบย้ำราคาอะไรกับเขาได้มากขนาดนี้สิ่งเดียวที่เราทำได้คือต้องเอาแบบว่าของใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆรูปแบบใหม่ๆซึ่งร้านอย่างทั้งนี้แล้วเราเอามาทำติดตั้งได้ขายเองได้ขายเส้นได้มันเหมือนกับมันตอบโจทย์ง่ายกว่าเข้าถึงง่ายกว่าพี่ว่าโอเคนะเรียนคือจากเดิมเนี่ยพี่ต้องมานั่งคิดเลขทีละอย่างหนึ่งบาทเนี่ยพี่จะมานั่งไล่คิดหมดเลยว่าอะไรบ้างแต่อันนี้คือแบบพอเราใส่ขนาดเข้าไปพวกออกหมดเลยโอเคเลยคือแบบว่าแคปหน้าจอสั่งปริ้นออกมาลูกน้องทำงานได้เลยไม่ต้องมาแบบว่ารอพี่กันนะนั่งเล่นรอไปก่อนอีกสักชั่วโมงนึงพี่แบบคือมันเร็วไงพี่ก็เลยมันทำให้เหมือนชีวิตเราดีขึ้นไปถึงบริการดีมากนะครับอยากเขาเอาจัดงานจัดอะไรให้จัดให้ถึงว่าของกินของอะไรก็โอเคอยากเขาพูดคุยสนุกเป็นกันเองก็โอเคคือเปิดปิดง่ายแล้วก็เวลาเท่าเราติดแอร์ด้านในนะครับเนาะมันก็จะไม่มีแสงมีอะไรมันก็จะเก็บแอร์ได้ดีดูแล้วนะครับจากความเป็นช่างนะครับดูแล้วก็โอเคก็ได้อยู่ผมว่าน่าจะมาเสียเวลานิดนึงเพื่อที่ลูกค้าจะได้งานที่ดีกลับไปนะครับเนาะเวลาเราทำเราก็จะได้รู้ละว่าลูกค้าจะได้งานบางครั้งเราก็ไม่รู้นะครับว่าเราจะต้องทำแบบไหนให้เราก็ว่าเราทำแบบดีสุดละแต่ไม่เห็นเฮียแล้วโอเคเฮียบริการดีมากพูดคุยเยี่ยมเช่นบานพาโนรามาอย่างนี้นะครับก็ดูมันเรียบง่ายแต่มันหรูนะครับดูเหมือนเรียบง่ายแต่มันหรูแบบดูแล้วมันสวยครับวิธีการทำก็ไม่ยากวิธีประกอบติดตั้งก็ไม่ยากครับแข็งแรงก็ลองทำลองทดสอบดูแล้วลองห้อยลองโหนดูแล้วมันแข็งแรงมากครับเจอครับกล่องมีปัญหาเรื่องกล่องแจ็คกับฝาแจ็คเรื่องระบบเรื่องตรงฝาแจ็คมันจะหย่อนหรือว่ามันหลุดตกลงมาครับจะต้องได้ไปแก้งานตลอดบางครั้งต้องชอบเป็นแบบนี้ครับค่ะ
คือพอดีทางร้าน ก็แนะนำตัวใหม่เข้ามาของแจ็คกับฝาแจ็คก็ลองไปทดสอบดูแน่นครับแน่นของแรงของไอทีครับผม ประทับใจเฮียเลยครับมากที่สุดเฮียทำให้เรารู้อย่างว่าในสิ่งที่ทางไอวินแต่นี้เนี่ยคือมันเป็นหลายอย่างที่เรายังไม่เคยเจอและเป็นอีกหลายอย่างที่เราจะนำไปพัฒนาในงานที่เราทำอยู่แล้วนะครับเฮียก็ช่วยเราได้เริ่มเลยก็คือลายไม้ที่มีเท็กเจอร์ที่ว่าดีมากประมาณที่เฮียบอกว่าตัวต่อไปเกาะทำรังอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเป็นคือฉีกขดจากตัวอลูมิเนียมทั่วไปคือปกติลายไม้ที่เราเห็นก็คือจะเรียบๆใช่ไหมครับเป็นการพ่นเท็กเจอร์ที่เราสัมผัสได้ผมว่าคนตาบอดเข้าใจว่าเป็นไม้จริงก็เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับลูกค้านะครับที่จะเอาไปใช้ได้จริงแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการความโล่งแล้วก็ต้องการบรรยากาศต้องการลมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนอกจากบานจะเปิดกว้างเสร็จปุ๊บเราสามารถใส่มุ้งจีบเพื่อที่ป้องกันยุงแล้วก็บานพาโลนาม่านะครับก็เป็นอะไรที่แข็งแรงและสามารถโหนได้เลยรับน้ำหนักเยอะๆแล้วก็แรงถ้าเราใส่กระจกที่กันกระแทกได้กระจกที่มีฟิล์มของไอวินก็จะเป็นอะไรที่เพอร์เฟกต์มากครับอันนี้เจอบ่อยคือบางครั้งเราติดไปตอนที่เราติดตั้งก็โอเคดีนะครับติดตั้งเกิดเดือนเสร็จหายไป4-5 วันมันหลุดฝาแจ็คหลุดเจ้าของโทรมาตัวเนี้ยมันมีเหมือนอลูมิเนียมที่หลุดออกมาแล้วปิดแล้วบานมันไปโดนอะไรอย่างเงี้ยคือซึ่งที่ผ่านมาช่างก็จะแก้ปัญหาด้วยการยิงน็อตบ้างติดกาวร้อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยพอมาเจอตัวไฟของไอวินก็เก็ตเลยครับว่าอ๋อต้องทำแบบนี้คือใช้แค่ตัวเนี้ยคือจบก็คือกล่องแจ็คธรรมดาแต่ว่าเราดัดแปลงนิดหน่อยของไอวินเขาทำมาให้แล้วก็คือราคาก็ทั่วไปดีครับเร็วมากไปคุยกับลูกค้าสามารถคือบางครั้งลูกค้าบางคนเนี่ยเขาอยากได้เขาอยากรู้เลยว่ามันเท่าไหร่ลดได้ไหมอะไรเงี้ยคือเราสามารถกดให้ลูกค้าดูเราบอกราคาลูกค้าไปปุ๊บลูกค้าบอกคือบางเจ้าเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราต้องเดี๋ยวขอกลับไปขึ้นราคาก่อนนะเดี๋ยวส่งใบราคาอะไรเงี้ยแต่ลูกค้าบางคนเขาอยากรู้เลยแล้วก็สามารถกดให้เขาดูคือสามารถโชว์แอมให้ลูกค้าดูเลยว่าเนี่ยพี่อย่างนี้นะของพี่ขนาดเท่านี้กว้างเท่านี้สูงเท่านี้ใช้กระจกหนาเท่าไหร่อลูมิเนียมสีอะไรหนาเท่าไหร่ก็กดให้เขาดูราคาออกมาเลยเขาแบบมันแพงไปอยากลดได้ไหมก็บอกเขาเดี๋ยวลองดูให้ละกันแล้วก็กดเปิดดูในส่วนของช่างใช่ไหมฮะเราก็จะรู้เลยว่าเราลดได้เท่าไหร่ก็มันเป็นอะไรที่เร็วสำหรับช่างยุค 4G อะไรอย่างเงี้ยสวัสดีนะครับวันนี้ผมชื่อก้าวมาจากเชียงใหม่นะครับก็เป็นช่างอลูมิเนียมครับผมก็ทำอลูมิเนียมมา20 ปีครับผมก็ปัญหาเดิมๆของช่างอลูมิเนียมที่เรามีอยู่นะครับก็คือปัญหาก็คือบานเดิมๆบานเลื่อนบานสวิงก็ทำมา20 ปีวงการอลูมิเนียมของเราก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมวันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ผมเนี่ยได้เข้าไปดู YouTube ของ180อลูมิเนียมของเฮียตรงที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมเสร็จแล้วผมก็เกิดความอยากรู้อยากเห็นก็เลยเดินทางมาที่โรงงานแล้วก็โรงงานของเฮียเขานะครับผมวันนี้ก็มีความรู้ใหม่ๆเยอะแยะเลยนะครับความรู้ของเฮียเนี่ยเปรียบเสมือนตรงนี้ก็เปรียบเสมือนโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยที่เราได้ไปเรียนรู้ถ้าช่างอลูมิเนียมอยากเปลี่ยนแปลงอยากมีความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นขอให้ได้เข้าไปดูใน YouTube หรือว่า108อลูมิเนียมที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมเสร็จแล้วถ้าอยากเห็นของจริงก็ขอให้มีโอกาสสักครั้งหนึ่งที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ
เข้ามาที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วเดินทางมาดูที่โรงงานของเฮียเขานะครับ ก็จะได้ความรู้ใหม่ๆ เพิ่มขึ้นมาก คิดว่าน่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองกับไอ้180อลูมิเนียมได้นะครับผมยังไงผมก็ฝากไอ้คลิปไว้แล้วขอให้ทุกคนมีโอกาสขอให้ได้มานะครับผมเพราะว่าไอ้เฮียเขาตัวเขาจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นรูปแบบอลูมิเนียมใหม่ๆบานพาโนรามาหรือว่าบานต่างๆที่เฮียเขาคิดค้นขึ้นมาเนี่ยนะครับผมตัวเฮียจะได้ตรงนี้มาเขาสะสมประสบการณ์ในการคิดค้นและทำมากว่า30 ปี แต่เรามาเรียนรู้ในระยะเวลาแค่สั้นๆ ภายใน1วันถึง2วันผมว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับช่างอลูมิเนียมที่จะเกิดไอเดียใหม่ๆ เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ ขึ้นมาหนีความจำเจหนีราคาหนีการแข่งขันกับงานเดิมๆบันเลื่อนบันสวิงหรือว่าที่เราทำอยู่ทุกวันนี้นะครับผมก็ขอฝากไอ้108อลูมิเนียมของเฮียตรงเอาไว้นะครับยังไงขอเข้าไปใน YouTube เสร็จแล้วก็มีโอกาสแวะมาที่พิษณุโลกนะครับผมสวัสดีครับ